กลับมาโคจรกันต่อครับกับทริปเที่ยวตามกระแสแชร์ความสุขสู่อนาคตและตอนนี้พี่กิจก็นำพวกเรามายังชุมชนบ้านปากคลองตำบลคลองตำรุจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทราครับว่าแต่ว่ามาทำอะไรกันไปชมกันเลยดีกว่าครับเอาละสิครับคุณผู้ชมครับจู่ๆก็มีบุคคลปริศนาเข้ามาป่วนกองถ่าย เรียกเสียงฮาให้แก่ชาวบ้านของที่นี่กันอีกด้วยล่ะครับพี่จ๊อบเดินเข้าไปเลยไปสวัสดีครับไปป๊อกถามเลยป๊อกถามเลย สวัสดีครับมาทำอะไรกันบ้างถามเลยต้องเป็นพิธีกรว่าถามได้เลยครับทำอะไรกันอยู่ครับคุณป๊อกถามแม่ทำอะไรกันอยู่ครับแม่ไม่เอาพวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับพวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับกำลังพ่อครับคันไหมอันนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้มาเกี่ยวสมการแล้วเอาใหม่พวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับทำอะไรกันอยู่ครับพ่อพันต้นกล้าค่ะพูดเก่งเสียบไปเลยแม่อันนี้ของเราเชิญสวัสดีคุณผู้ชมผมก่อนอะไรฮะคุณผู้ชมผมสวัสดีครับผมตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับวันนี้ก็อยู่ในรายการสมุดโคจรนะฮะวันนี้จะพาทุกท่านนะครับผมมาโคจรกันที่บางปะกงที่นี่ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าเขาทำอะไรกันผมจะเข้ารายการอยู่คุณแม่ผมไม่ใช่บางปะกงนี่ชลบุรีแล้วนี่ชลบุรีที่นี่แค่ข้ามคลองไปเนี่ยคือผมเนี่ยทราบข่าวว่าเที่ยวตามกระแสแชร์ความสุขสู่อนาคตเนี่ยคืออาจจะมาทำกิจกรรมดีๆนะครับได้ข่าวไงอยู่ใกล้บ้านด้วยผมก็เลยแวะมาหาคุณจอมพิธีก็แค่นี้เองครับผมนี่คือกิจกรรมเพาะกล้าค่ะเพาะกล้าไม้ป่าชายเลนของชุมชนค่ะโดยใช้กระบอกไม้ไผ่มาแทนถุงพลาสติกทำไมต้องใช้ไม้ไผ่หมู่บ้านมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับขยะชายฝั่งค่ะไม้ไผ่นี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งแล้วก็เยอะมากด้วยที่เข้ามาติดชายฝั่งบ้านเรานะคะคณะทำงานของกพ.เนี่ยค่ะโรยฟ้าบางปะกงเข้ามาพูดคุยกับชุมชนมาประชุมกันคุยกันแล้วก็จนกลั่นกรองออกมาเป็นว่าหมู่บ้านเราต้องการทำเพาะกล้าด้วยกระบอกไม้ไผ่พอกพ.เข้ามาสนับสนุนปุ๊บก็คือเพื่อให้เราเนี่ยผลิตเป็นกล้าไม้ใช่ค่ะเพื่อนำไปผู้ขายให้กับคนที่เข้ามาปลูกป่าชายเลนใช่ค่ะในการนำไปปลูกอีกทีนึงใช่ค่ะซึ่งนี้ก็นำมาซึ่งรายได้ของคนในชุมชนของพวกเรานั่นเองแล้วที่ผ่านมาเนี่ยด้วยว่าชุมชนมีปัญหาเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งด้วยนะคะก็ต้องการที่จะปลูกป่าคือพูดง่ายว่าโดนขึ้นซ้อเข้ามาใช่ค่ะขึ้นซ้อเข้ามาในชุมชนใช่ค่ะเข้ามาเรื่อยต้นไม้ที่เคยอยู่ริมชายฝั่งก็ล้มหายตายจากเหมือนกันทำให้มีผลต่อระบบนิเวศอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาชีพส่วนใหญ่ของหมู่บ้านนี้คืออาชีพประมงชายฝั่งผลกระทบมันก็คือโดยตรงเราต้องร่วมด้วยช่วยกันก็คือน้อมนำตามศาสตร์พระราชาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต้องช่วยเหลือตนเองหยุดได้แล้วหยุดอะไรครับทำลายผืนป่าบางคนส่วนใหญ่เห็นใช่ไหมครับผมเอาละคือคิดว่ามันคือแบบความสุขส่วนตัวอยากจะได้ที่แปลงนี้ก็ไปซื้อกันแล้วเป็นไงฮะสุดท้ายก็คือทำลายผืนป่าหยุดได้แล้วฮะคือหยุดทำลายป่าและหันมาปลูกป่าชายแดนกันดีกว่าป่าชายเลน